อบคุณนะครับยอดวิวนะครับผมจากคลิป PSI นะครับผมนี่กล่อง PSI X2 นะครับผมสำหรับใครนะผมที่สนใจนะผมก็สามารถสั่งซื้อได้นะผมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะผมอันนี้ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีกล่องสัญญาณหรือมีกล่องสัญญาณเก่าอยู่แล้วนะผมอยากได้กล่องสัญญาณดาวเทียมเพิ่มนะผมก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยครับผมส่วนใครที่อยากสอบถามนะผมความรู้เกี่ยวกับกล่องว่ามีกล่องอยู่แล้วมีจานอยู่แล้วนะผมจะติดยังไงหรือจะติดแบบไหนดีนะผมก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับผมก็อย่าลืมสนับสนุนผมด้วยนะครับ